อย่าไปเสียโอกาสหนึ่งครั้งในสี่ปีในการที่จะเลือกในสิ่งที่เราไม่ได้เชื่อไม่ได้ศรัทธาเพียงเพราะเราถูกปั่นให้กลัวอะไรบางอย่างวันรุ่งขึ้นเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าผลในการเลือกตั้งของเราจะออกมาเป็นยังไงเ,เราจะเก็บความภาคภูมิไว้ใจไว้ในใจนะครับไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าแพ้หรือชนะก็ตามเนี่ย เราได้ใช้เสียงหนึ่งของเราเนี่ยในการส่งเสริมการเมืองสร้างสรรค์การเมืองแนวบวกเราได้ใช้หนึ่งเสียงของเราเนี่ยในการส่งพลังบวกไปที่คนที่เราเชื่อคนที่เราศรัทธาพักที่มีนโยบายและความตั้งใจที่เราต้องการที่จะเป็นแรงสนับสนุนแรงดันดีกว่าที่คะแนนนั้นจะเป็นคะแนนพลังลบที่เราไปกาเพียงเพราะเราเกลียดหรือเรากลัวใครบางคนเชื่อผม